วัสดีครับสวัสดีครับชาวยูทูบครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มารีวิวรถตัดอ้อยระยะใกล้ๆเลยนะครับเอาแบบใกล้ๆเลยนะครับไปดูกันครับถ้าไม่จอดก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับตอนนี้เผอิญเขาจอดก็เลยรีวิวดูใกล้ๆเลยนะครับ